บรรยากาศครับฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับด้านเราไม่ตกแต่ด้านนู้นนะครับฝนตกนู่นนะครับขาวนะครับตกหมดเลยแต่โซนที่เราตีปลาไม่ตกครับ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเห็นกันเลยครับฝนตกไม่ทั่วฟ้าด้านเรานี่ มีแดดนิดๆแต่ด้านนั้นฝนยังตกมันจะไปด้านนู้นครับ ไปนู่นละด้านที่ปล่อยสงสัยจะเป็นหางครับแต่ด้านนั้นเป็นหัวตกเลยวันนี้ก็ออกมาเล่นครับหลังเลิกงาน6 โมงเช้าจะมาเอาตัวนั้นครับมันหลุดครับจะมาแก้มือเข้ามานี่คือมีเป้าอยู่แล้วครับนอกนั้นเราก็ตีเช็คไปเรื่อยฝนไปแล้วฟ้าปิดแดดไม่มีก็สีแจ๊ดๆครับสว่างเวลาปลาชาร์จจะได้โดนตัวถ้าเราเล่นสีทึบไปเวลาปลามันเข้ากัดแล้วมันชอบกัดไม่ถูกครับนั่นแหละครับจุดเราตีเช็คไปก่อนครับ
จังเลยแดดไม่ออกเหรอ หลอกดักปลาเต็มเลยโอเคโอ้โหไม่อยู่ครับมีปลากัดแต่ไม่อยู่โอ้ยอะไรเนี่ยปลากัดอยู่ข้างฝั่งครับไปอีกไหมเนาะเสียดายกัดซุบเลยนะครับปล่อยไว้ก่อนให้ตกใจก่อนกลับมาเล่นไปเล่นไม้เหมือนกันตัวแรกเสียดายครับ
สียดายเสียดายนะครับพี่ป้าครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยรอบนี้อยู่ครับเมื่อกี้หลุดครับเมื่อกี้เบ็ดไม่เกาะครับรอบนี้เปลี่ยนทิศครับผมเรียบร้อยครับแต้มแรกครับมาแล้วมิดคอครับ เมื่อกี้นี้งัดไม่อยู่ยังไม่ตื่นครับเปลี่ยนทิศมาตีโอเคครับแต้มแรกครับมิดคอครับผม1 แต้มแต้มแรกแหกหมาไม่พลาด ฟ้าปิดกับสีแดงนี่ของชอบเขาละเวลาใช้ก็ถูกตัวเต็มร้อยครับแต้มแรกแหกหมาลงคอเลยครับได้ผลเนี่ยโอเคครับ1 แต้มครับเช้านี้เรากัดไม่อยู่แล้ววนมาอีกด้านหนึ่งเรียบร้อยส่งสายนิดนึงแล้วเมื่อกี้ตอนแรกที่มันกัดได้มันกัดข้าง คันนาครับ ไม่ค่อยถนัดเราก็เลยเปลี่ยนทิศมาตีครับจบข่าวครับผมมีอีกไหมตัวนี้มันมีแค่จุดเดียว เช็คไปครับแต้มแรกมาตัวเดียว